มหาธรรมปาละชาดกว่าด้วยเหตุที่ไม่ตายในวัยหนุ่มพระไตรปิฎกอรรถกถามหาธรรมปาละชาดกพระศาสดาเมื่อเสด็จพระนครกบิลพัสครั้งแรกประทับอยู่ณนิโคธารามทรงปรารภความไม่ทรงเชื่อของพระพุทธบิดาในพระราชนิเวศจึงตัดเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่ากินเตวตังดังนี้ครั้งนั้นพระเจ้าสุโธทนะมหาราชถวายข้าวยาคูและของเคี้ยวแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุ20,000 รูปเป็นบริวารในพระราชนิเวศของพระองค์เมื่อทรงกระทำสัมโมทนียกถาในระหว่างพัสได้ตรัสว่าพระเจ้าข้าเวลาที่พระองค์ทำความเพียรอยู่มีหมู่เทวดามายืนอยู่ในอากาศบอกแก่หม่อมฉันว่าสิทธัตถกุมารโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์เสียแล้วเพราะเสวยพระกายาหารน้อยเมื่อพระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรพระองค์ทรงเชื่อหรือจึงตรัสว่าหม่อมฉันไม่เชื่อดอกพระเจ้าข้ายังห้ามเทวดาที่ยืนกล่าวอยู่ในอากาศนั้นเสียอีกว่าโอรสของเรายังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าที่โคนต้นโพแล้วจะยังไม่ปรินิพพานพระศาสดาตรัสว่ามหาบพิตรในบัดนี้พระองค์จักทรงเชื่อได้อย่างไรแม้ในครั้งก่อนครั้งอาตมภาพเกิดเป็นมหาธรรมปาลกุมารเมื่ออาจารย์ที่สาปาโมทย์เอากระดูกแพะมาแสดงบอกว่าบุตรของท่านตายเสียแล้วนี่กระดูกบุตรของท่านพระองค์ก็ไม่ได้ทรงเชื่อกล่าวกับอาจารย์ว่าในตระกูลของเรานี่จะตายกำลังหนุ่มนั้นเป็นไม่มีก็เหตุไรในบัดนี้พระองค์จักทรงเชื่อเล่าพระพุทธบิดาทูลอาราธนาให้ตัดเรื่องราวจึงทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ในอดีตการเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสีได้มีบ้านธรรมปาลคามในแคว้นกาสีบ้านนั้นที่ได้ชื่ออย่างนั้นเพราะเป็นที่อยู่ของตระกูลธรรมบาลพราหมณ์ที่อยู่อาศัยในบ้านนั้นปรากฏชื่อว่าธรรมบาลเพราะเหตุที่รักษาธรรมคือกุศลกรรมบท10ในตระกูลของเขาชั้นทาสและกรรมกรก็ให้ทานรักษาศีลทำอุโบสถกรรมครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลนั้นได้นามว่าธรรมปาลกุมารครั้นเจริญวัยแล้วบิดาได้ให้ทรัพย์1,000ส่งไปเรียนศิลปะณเมืองตักกศิลาธรรมปาลกุมารไปหน้าที่นั้นแล้วเรียนศิลปะในสำนักของอาจารย์ที่สาปาโมทย์ได้เป็นหัวหน้ามานพพวกอันเทวาสิก500 คนครั้งนั้นบุตรคนโตของอาจารย์ตายลงอาจารย์มีศิษย์มานพแวดล้อมพร้อมด้วยหมู่ญาติร้องไห้ค่ำครวญอยู่ทำชาปนกิจศพบุตรในป่าช้าทั้งอาจารย์และศิษย์และหมู่ญาติต่างร้องไห้ค่ำครวญอยู่อย่างนั้นธรรมปาละคนเดียวเท่านั้นไม่ร้องไห้ไม่คร่ำครวญเมื่อมานพ500 คนนั้นมาจากป่าช้าแล้ว
ได้พากันนั่งลำพันอยู่ในสำนักของอาจารย์ว่าน่าเสียดายมานพหนุ่มสมบูรณ์ด้วยมารยาทเห็นปานนี้พลัดพรากจากมารดาบิดาตายเสียแต่ยังหนุ่มทีเดียวธรรมปาลกุมารกล่าวว่าเพื่อนท่านทั้งหลายกล่าวว่ายังหนุ่มก็เหตุไรเล่าจึงได้ตายกันเสียแต่ยังหนุ่มเวลาหนุ่มยังไม่ควรตายไม่ใช่หรือมานพเหล่านั้นกล่าวกับธรรมปาลกุมารว่าแน่เพื่อนท่านไม่รู้จักความตายของสัตว์เหล่านี้ดอกหรือธรรมปาลกุมารกล่าวว่าเรารู้แต่ไม่มีใครตายแต่ยังหนุ่มตายกันเมื่อแก่แล้วทั้งนั้นมานพทั้งหลายกล่าวว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงมีแล้วกลับไปไม่มีใช่หรือธรรมปาลกุมารกล่าวว่าจริงสังขารไม่เที่ยงแต่สัตว์ทั้งหลายไม่ตายแต่ยังหนุ่มตายกันเมื่อแก่แล้วถึงซึ่งความไม่เที่ยงมานพทั้งหลายจึงกล่าวว่าแน่เพื่อนธรรมปาละในเรือนของท่านไม่มีใครตายหรือธรรมปาลกุมารจึงกล่าวว่าที่ตายแต่ยังหนุ่มไม่มีแต่ตายกันเมื่อแก่แล้วทั้งนั้นมานพทั้งหลายจึงกล่าวว่าข้อนี้เป็นประเพณีแห่งตระกูลของท่านหรือธรรมปาลกุมารกล่าวว่าถูกแล้วเป็นประเพณีแห่งตระกูลของเรามานพทั้งหลายกล่าวว่าได้ฟังถ้อยคำของธรรมปาลกุมารดังนั้นแล้วจึงพากันบอกแก่อาจารย์เรียกธรรมปาลกุมารมาถามว่าพ่อปาละได้ยินว่าในตระกูลของท่านคนไม่ตายกันแต่ยังหนุ่มจริงหรือธรรมปาลกุมารตอบว่าจริงท่านอาจารย์ฟังคำของเขาแล้วคิดว่ากุมารนี้พูดอัศจรรย์เหลือเกินเราจะไปสำนักบิดาของกุมารนี้ถามดูถ้าเป็นจริงเราจักบำเพ็ญธรรมเช่นนั้นบ้างอาจารย์นั้นครั้นทำชาปนกิจศพบุตรเสร็จแล้วล่วงมาได้ 7-8 วันได้เรียกธรรมปาลกุมารมาสั่งว่าแน่พ่อเราจักไปเจ้าจงบอกศิลปะแก่มานพเหล่านั้นจนกว่าเราจะกลับมาสั่งแล้วก็เก็บกระดูกแพะตัวหนึ่งมาล้างเอาใส่กระสอบให้คนรับใช้ผู้หนึ่งถือตามไปออกจากเมืองตักกศิลาแล้วไปโดยลำดับถึงบ้านนั้นเที่ยวถามถึงเรือนของมหาธรรมปาละว่าหลังไหนรู้แห่งแล้วก็ไปยืนอยู่ที่ประตูพวกทาสของพราหมณ์ที่เห็นก่อนต่างก็รับล่มรับรองเท้าจากมือของท่านอาจารย์และรับกระสอบจากมือของคนรับใช้เมื่ออาจารย์กล่าวว่าพวกท่านจงไปบอกบิดาของกุมารว่าอาจารย์ของธรรมปาลกุมารบุตรของท่านมายืนอยู่ที่ประตูพวกทาสรับคำว่าดีแล้วก็พากันไปบอกพราหมณ์รีบไปที่ใกล้ประตูเชิญว่ามาข้างนี้เถิดท่านแล้วนำอาจารย์ขึ้นเรือนให้นั่งบนบัลลังก์ทำกิจทุกอย่างมีล้างเท้าเป็นต้นอาจารย์บริโภคอาหารแล้วเวลานั่งสนทนากันอยู่ตามสบายจึงแซงกล่าวว่า
ท่านพราหมณ์ธรรมปาลกุมารบุตรของท่านเป็นคนมีสติปัญญาเรียนจบไตรเพศและศิลปะ18ประการแล้วแต่ได้ตายเสียแล้วด้วยโรคอย่างหนึ่งสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงท่านอย่าโศกเศร้าไปเลยพราหมณ์ตบมือหัวเราะดังลั่นเมื่ออาจารย์ถามว่าท่านพราหมณ์ท่านหัวเราะอะไรก็ตอบว่าลูกของฉันยังไม่ตายที่ตายนั้นจักเป็นคนอื่นอาจารย์กล่าวว่าท่านพราหมณ์ท่านได้เห็นกระดูกบุตรของท่านแล้วจงเชื่อเถิดแล้วนำกระดูกออกกล่าวว่านี่กระดูกบุตรของท่านพราหมณ์กล่าวว่านี่จักเป็นกระดูกแพะหรือกระดูกสุนัขแต่ลูกฉันยังไม่ตายเพราะในตระกูลของเรา7ชั่วโคตรมาแล้วไม่มีใครเคยตายแต่ยังหนุ่มเลยท่านพูดบทขณะนั้นคนทั้งหมดได้ตบมือหัวเราะกันยกใหญ่อาจารย์เห็นความอัศจรรย์นั้นแล้วมีความโสมนัสเมื่อจะถามว่าท่านอาจารย์ในประเพณีตระกูลของท่านที่คนหนุ่มๆไม่ตายถ้าไม่มีเหตุคงไม่อาจเป็นไปได้เพราะเหตุไรคนหนุ่มๆจึงไม่ตายดังนี้ได้กล่าวคาถาที่หนึ่งว่าอะไรเป็นวัดของท่านอะไรเป็นพรหมจรรย์ของท่านการที่คนหนุ่มๆไม่ตายนี้เป็นผลแห่งกรรมอะไรที่ท่านประพฤติดีแล้วดูก่อนพราหมณ์ขอท่านจงบอกเนื้อความนี้แก่เราเหตุไรหนอคนหนุ่มๆของพวกท่านจึงไม่ตายพราหมณ์ได้ฟังดังนั้นแล้วเมื่อจะพรรณนาคุณานุภาพที่เป็นเหตุให้คนหนุ่มในตระกูลนั้นไม่ตายจึงกล่าวคาถาเหล่านี้ว่าพวกเราประพฤติธรรมไม่กล่าวมุสางดเว้นกรรมชั่วงดเว้นกรรมอันไม่ประเสริฐทั้งหมดเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายพวกเราฟังธรรมของอสัตตบุรุษและของสัตตบุรุษแล้วเราไม่ชอบใจธรรมของอสัตตบุรุษเลยละอสัตตบุรุษเสียไม่ละสัตตบุรุษเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายก่อนที่เริ่มจะให้ทานพวกเราเป็นผู้ตั้งใจดีแม้กำลังให้ก็มีใจผ่องแผ้วครั้นให้แล้วก็ไม่เดือดร้อนภายหลังเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายพวกเราเลี้ยงดูสมณพราหมณ์คนเดินทางหัวนิพกยาจกและคนขัดสนทั้งหลายให้อิ่มหนำสำราญด้วยข้าวน้ำเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายพวกเราไม่นอกใจภรรยาถึงภรรยาก็ไม่นอกใจพวกเราประพฤติพรหมจรรย์ภายนอกภรรยาของตนเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายพวกเราทั้งหมดงดเว้นจากการฆ่าสัตว์งดเว้นจากสิ่งของที่เขาไม่ให้ในโลกไม่ดื่มของเมาไม่กล่าวพูดปดเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายบุตรที่เกิดในภรรยาที่มีศีลดีเหล่านั้นเป็นคนฉลาดมีปัญญาเป็นพหูสูตรเรียนจบไตรเพศ
เพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตาย มารดาบิดาพี่น้องหญิงชายบุตรภรรยาและเราทุกคนประพฤติธรรมมุ่งประโยชน์ในโลกหน้าเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายถ้าทาสีคนที่อาศัยเลี้ยงชีวิตคนรับใช้คนงานทั้งหมดล้วนแต่ประพฤติธรรมมุ่งประโยชน์ในโลกหน้าเพราะเหตุนั้นแหละคนหนุ่มๆของพวกเราจึงไม่ตายในที่สุดพราหมณ์ก็ได้แสดงคุณของผู้ประพฤติธรรมด้วยคาถา2 คาถาเหล่านี้ว่าธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมธรรมที่บุคคลประพฤติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้นี้เป็นอานิสงส์ในธรรมที่ประพฤติดีแล้วผู้ประพฤติธรรมย่อมไม่ไปทุกขติธรรมแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเหมือนร่มไม้ในฤดูฝนฉะนั้นธรรมปาลบุตรของเราอันธรรมคุ้มครองแล้วกระดูกที่ท่านนำเอามานี้เป็นกระดูกสัตว์อื่นบุตรของเรายังมีความสุขอาจารย์ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่าการมาของข้าพเจ้าเป็นการมาดีมีผลไม่ไร้ผลแล้วมีความยินดีขอขมาโทษกับบิดาธรรมปาละแล้วกล่าวว่านี่เป็นกระดูกแพะข้าพเจ้านำมาเพื่อจะลองท่านบุตรของท่านสบายดีท่านจงให้ธรรมที่ท่านรักษาแก่ข้าพเจ้าบ้างดังนี้แล้วเขียนข้อความลงในสมุดอยู่ในที่นั้น2-3 วันแล้วไปเมืองตักกศิลาให้ธรรมปาลกุมารศึกษาศิลปะทุกอย่างแล้วส่งไปด้วยบริวารใหญ่พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแก่พระเจ้าสุโธทนะมหาราชแล้วทรงประกาศสัจธรรมในเวลาจบสัจจะพระเจ้าสุโธทนะมหาราชได้ดำรงอยู่ในอนาคามิผลพระทศพลทรงประชุมชาดกว่ามารดาบิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธมารดาพุทธบิดาในบัดนี้อาจารย์ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรในบัดนี้บริษัทในครั้งนั้นได้มาเป็นพุทธบริษัทในบัดนี้ส่วนธรรมปาลกุมารได้มาเป็นเราตถาคตชะนี้แล